นี่อ่านประวัติคุณแล้วแบบทึ่งมากเลยอ่ะชีวิตคุณนี่คือล้มลุกคลุกคลานมากๆเลยนะระดับหนึ่งเคยลงทุนแล้วก็ล้มแบบครับหัวฟาด3 ครั้งแบบว่ามึนไปเลยเกิดอะไรขึ้นนะคือตอนนั้นผมคิดแล้วว่าผมคงปิดดูมันดีแล้วแหละดีใจกับตัวเองที่วันนั้นเราไม่ยอมเราไม่ถอยซะก่อนใช่ครับการที่เรากลับมาตั้งหลักอ่ะเราสู้ใหม่อีกครั้งหนึ่งอ่ะมันทำให้เรามีพลังขึ้นมากเลยนะเป็นบทเรียนของเราเหมือนกันว่าการที่เราแบบว่าล้มอ่ะมันไม่ใช่แปลว่าเราจะแพ้ตลอดไปคีย์สักเซสอะไรในการทำซีรีส์บอยเลิฟบ้างอะสำหรับผมนะมันคือความจริงใจในการเล่าและความกล้าที่จะเล่าออกมามีบางคำสบประมาทที่พี่เห็นนะคะดูมันดีนี่ก็คือจะเสิร์ฟแต่จิ้นสวัสดีค่ะตอนนี้คุณอยู่กับแอนทองประสมนะคะและรายการแพลวทอล์กทีวีค่ะพื้นที่ชีวิตของแขกรับเชิญคนพิเศษตัวจริงจากทุกวงการที่จะชวนทุกคนมาเจาะลึกประสบการณ์และความคิดผ่านจุดเปลี่ยนของชีวิตให้เติบโตไปพร้อมๆกันในแบบ empowering conversation ค่ะแพลวทอล์กทีวี EP นี้นะคะขอต้อนรับออปชั่นกิติพัฒน์จำปา CEO แห่งค่ายดูมันดิสวัสดีค่ะสวัสดีครับขอเรียกว่าออฟนะหรือต้องออปชั่นได้ทั้งสองเลยแล้วแต่พี่แอนเลยครับแล้วแต่เลยนะคะนี่อ่านประวัติคุณแล้วแบบทึ่งมากเลยอ่ะชีวิตคุณนี่คือล้มลุกคลุกคลานมากๆเลยนะระดับหนึ่งเห็นบอกว่าแบบเคยลงทุนแล้วก็ล้มแบบหัวฟาด3 ครั้งแบบว่ามึนไปเลยเกิดอะไรขึ้นนะคะครับก็คือจริงๆแบบหลายคนอาจจะยังไม่รู้อาจจะรู้บ้างแบบบางคนที่ตามดูบันดีแต่แรกๆอะไรเงี้ยคือเริ่มต้นเลยครับคือจริงๆผมก็คือเป็นช่องยูทูบเบอร์ที่แบบจะพัดจะผูกมาทำเพราะว่าแต่ก่อนเราก็เรียนจบทำงานประจำแล้วก็รู้สึกเบื่องานประจำออกมาอยากหาอะไรทำเองอะไรเงี้ยแล้วก็คงมีคนเห็นความสามารถเราจากตอนที่เราไปทำงานประจำที่เป็นโปรดิวเซอร์ทีวีอย่างเงี้ยครับเขาก็ให้โปรเจกต์หนึ่งมาให้เราเหมือนไปทำรายการรีวิวท่องเที่ยวที่ญี่ปุ่นเหมือนเราก็มีความคิดสร้างสรรค์เนาะอยากจะสร้างกลุ่มน้องๆมาก่อนที่จะไปถ่ายรายการเพราะรู้สึกว่ากลัวไปทำแล้วคนไม่ดูกลัวคนไม่ดูจากพิธีกรก็ไปสร้างก็คือสร้างให้คนรู้จักพิธีกรก่อนใช่สร้างเพจดูมันดีขึ้นมาอันนี้คือลงทุนเองนะครับแล้วก็ทำไปทำมาอะไรอย่างเงี้ยพอก่อนจะเดินทางไปญี่ปุ่นซึ่งเราก็สำรองค่าใช้จ่ายทั้งหมดในสิ่งที่เขาแบบวางแผนให้เราอะไรเงี้ยก่อนเดินทางโดนบอกว่าโปรเจกต์ล่มนะแบบให้เราแบบเลิกทำซึ่งคุณก็แอดวานซ์ไปหมดแล้วใช่ครับแต่คุณใจใหญ่มากเลยคุณไม่เอาเงินเขาเรียกอะไรนะเหมือนเงินมัดจำหรืออะไรจากเขามาก่อนเลยไม่เพราะว่าเป็นรุ่นพี่ที่แบบรู้จักครับแล้วเราก็ไว้ใจสุดท้ายคือที่เราเสียไปแบบ7 หลักที่ไปจองตั๋วเครื่องบินจองสถานที่อะไรเงี้ยคือหมดก็คือต้องเป็นเรารับผิดชอบทั้งหมดอะไรเงี้ยถามจริงใช่ครับก็คือตอนนั้นคือเราก็ยังไม่ได้มีการงานเป็นอาชีพมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอมีเงินเก็บจากการที่ทำขายของออนไลน์อะไรเงี้ยก็เอาไปใช้ให้หมดเลยก็ไปลงตรงนั้นหมดใช่ครับนี่คืออันแรกที่โดนกระชากฟิลไป1 อันใช่ครับแล้วอันที่2คืออะไรอันที่2ก็คล้ายๆกันเรื่องเจ็บไม่จำคือว่าพออาทิตย์แรกประสบความสำเร็จอย่างน้อยยังโชคดีที่ว่ากลับมาทำคลิปแล้วมันมีคนดูอะไรเงี้ยก็เริ่มมีงานเข้ามาก็เลยอยากต่อยอดไปซีซั่น2ที่ญี่ปุ่นเหมือนเดิมทีนี้เนี่ยสมาชิกเราอย่างน้องซีใช่ไหมครับมีรุ่นพี่คนนึงเขารู้จักหมายถึงว่าเขาก็มาแนะนำว่าให้รุ่นพี่คนนี้ manage งานให้ไหมซึ่งเป็นรุ่นพี่ของซีพึกเขาก็มา manage งานให้ไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไว้ใจเขาให้เขามาช่วยทำตรงนี้แล้วก็เหมือนเดิมเลยเขาก็ให้เราโอนตังอะไรไปให้จองตั๋วจองที่พักเราก็เชื่อเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเคยทำงานหนึ่งในประเทศไทยแล้วมันประสบความสำเร็จหมายถึงว่าก็ไม่ได้มีอะไรตรงนั้นสรุปอันนั้นคือตลกกว่าเดิมตรงที่ว่าพอไปถึงญี่ปุ่นนะครับไม่มีที่พักจริงตามที่เขาบอกว่าเขาจองไว้ให้แต่ตัวเขาไม่ได้ไปด้วยเขาบอกเขาไม่ว่างใช่ครับไปถึงหน้าโรงแรมแล้วไม่มีที่อยู่ตรงนั้นไม่มีครับคุณไปกันกี่คนนะทริปนั้นไปกันประมาณถ้ารวมน้องๆรวมผมก็ประมาณ9-10 คนนี่คุณก็ยืนเวอเลยนะเวอครับก็คือลากกระเป๋าเดินทางงงๆอยู่ในญี่ปุ่นว่าแบบยังไงกันดีเนี่ยก็เลยต้องไปจองหน้างานซึ่งโอเคค่าใช้จ่ายมันก็ยิ่งดับเบิลเพราะว่าเราไปจองแบบไม่ได้วางแผนมันคุณเสียก้อนนั้นไปแล้วด้วยแล้วคุณก็ต้องมาสร้างก้อนใหม่นี้อีกใช่ครับตอนนั้นก็โอเคก็ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องจำแล้วแหละว่าการไว้ใจคนเรามันง่ายเกินอะไรเงี้ยค่ะแล้วอันที่3อันที่3ก็น่าจะจากการที่พอเราเริ่มมีชื่อเสียงกันระดับหนึ่งในดูมันดีนะครับจากแบบเป็นยูทูบเบอร์ก็เริ่มเป็นเหมือนอินฟูเป็นเน็ตไอดอลอะไรเงี้ยครับผมก็เริ่มมีความคิดว่าผมอยากจะขยับขยายจากการทำยูทูบเบอร์ให้เป็นค่ายที่ผลิตซีรีส์ซึ่งตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเห็นซีรีส์วายกำลังแบบ
กำลังกำลังเหมือนเขาเรียกว่าเป็นช่วงที่มันกำลังมาอะไรเงี้ยเราเองเราก็เป็นคนที่แบบชอบดูซีรีส์เหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าอยากลองทำสรุปเหมือนจะดีตอนแรกนะครับแบบมีสปอนเซอร์เข้ามาแต่มันตอนนั้นมันกลายเป็นโควิดระลอกแรก ค่ะ สปอนเซอร์คือถอดออกมาเลย เททิ้งเลย เททิ้งเหลือแค่เจ้าเดียวหลายๆอย่างที่จองไว้งานก็เทออกหมดเลยอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นโควิดช่วงแรก ค่ะ กองถ่ายก็ถ่ายลำบากอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็โหกลายเป็นว่าตอนนั้นเป็นหนี้เลยพี่แอนเพราะว่า อันนี้ติดลบแล้ว ใช่เพราะมันมีค่าช่องที่เราต้องเสีย ต้อง ชอบเอง ไปก่อนโอ้โห แล้วก็ค่าทีมงานอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งการทำซีรีส์ครับมันไม่ใช่แค่ยูทูบเบอร์แล้วที่เราแบบมีต้นทุนถ่าย กัน ไม่ เอ ต้อง ง สูงมา ง่าก ยๆ ใช่อันนี้คือมันเป็นโปรดักชัน ค่ะ ตอนนั้นก็เป็นหนี้เลยทีนี้ อ๊อฟ ฮะ ลองประเมินตัวเองหน่อยได้ไหมว่า ใน 3 เหตุการณ์ใหญ่ ๆ ตรงเนี้ยซึ่งมันไล่สเต็ปด้วยนะ ความ ครับ เข้มข้นมันคือใหญ่ไปเรื่อย ๆ ด้วย ครับ ในความผิดพลาดตรงเนี้ย ครับ ลองถามตัวเองไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราเป็นคนยังไงทำไมถึงโดนเขาหลอกได้ถึง ผม 3 ครั้ง ว่ามี มีจุดพลาดตรงไหน ผมเป็นคนที่อาจจะอยากทำเราไม่ได้มีแผนสำรองจนเกินไป อ่า คือคิดแต่เรื่องว่าฉันว่าฉันจะทำเลยครับเหมือนแบบอยากเติบโตเร็วเกินไปนิดนึง พี่รู้สึกว่าคุณเป็นคนให้ใจคนนะ ใช่ แล้วก็ไว้ใจว่าแค่คนนั้นพูดสิ่งนั้นคุณก็เชื่อ ใช่ครับ แต่เท่าที่ฟังอย่างเคสที่ 2 ก็ไม่น่าจะถูกเทได้เนอะก็เป็นคนรู้จักด้วยอะ ใช่ ก็ยังโดน ก็เลยคิดว่ามันก็เป็นบทเรียนเราจริงๆ ค่ะ แต่ครั้งที่3นี่หนักสุด เพราะว่ามันยิ่งใหญ่มาก เพราะว่ามันกลายเป็นเรื่องของการรับผิดชอบ ค่ะ โดยองค์รวมมากๆ มันทีมงานมันไม่ได้แค่2 3 4 คนที่เราเคยดูแลแล้วนะฮะนี่คือเป็น100 ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราเอาหาวิธีแก้ไขรอยรั่วตรงนี้ของตัวเองยังไง ไม่ให้มันเกิดการถูกเทซ้ำอย่างนี้อีก คือก็ต้องมีแผนสำรองครับ แล้วก็ต้องคุยกับครอบครัวมากขึ้น เพราะว่าจริงๆนะตอนนั้นคนที่มาช่วยเราจริงๆอ่ะคือครอบครัว ที่มา คือ ซัพพอร์ตเราหลังจากเราเซ ใช่คือถ้าเอาจริงๆเลยคือขายที่ดิน ใช้หนี่ เขาขายถึงขั้นขายที่ดินเลยเหรอ ใช่ครับ เพราะว่า อ๋อ เราไม่รู้จะทำยังไงแล้วเราก็จริงๆเราก็เป็นคนแบบเกรงใจที่บ้านด้วย เพราะว่า ค่ะ การที่เรามาอยู่ตรงเนี้ยครับผมไม่ได้เอาจริงๆที่บ้านก็ไม่ได้สนับสนุน100%กับ ค่ะ การที่ให้เรามาทำงานตรงนี้ เพราะว่าที่บ้านนะส่วนใหญ่จะรับราชการกันส่วนใหญ่ แล้วนี่คุณมาทางสายอาร์ตสายศิลป์เลย ใช่ครับเป็นคนเดียวใน ในครอบครัว ใช่ครับเขาก็ค่อนข้างแบบไม่ได้ซัพพอร์ตมากเพราะเขาก็รู้สึกว่ามันมั่นคงยังไงนะตอนนั้นเราก็รู้สึกแบบเฟลเหมือนกันเหมือนทำให้ครอบครัวผิดหวังอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ครับแต่ว่าได้ครอบครัวมาช่วยเรื่องแบบโอเค ช่วยกันคิดหาทางออกอะไรอย่างเงี้ย คืออยากรู้ว่าโดนคุณพ่อคุณแม่ตีซ้ำก่อนไหมก่อนจะช่วยเนี่ย จริง ตอน ๆจ เรา ริง เซ ๆ กับ ไม่ งาน คุณ เนี่ย แม่เป็นคนให้กำลังใจด้วยสัญญาณคือผมแบบ ดีจัง ครั้งที่3เนี่ยที่บอกว่าหนักที่สุด ค่ะ มันก็เป็นครั้งที่ผมจะรู้สึกว่าผมจะไม่มีวันกลับไปนอนสมแบบนั้นอีกคือผมกินข้าวไม่ได้3 วัน พอเจอเหตุการณ์ถูกเทครั้งนี้ เพราะว่ามันหลายอย่างคือตอนนั้นผมคิดแล้วว่าผมคงปิดดูมันดีแล้วแหละคงแบบเลิกทำแล้วเพราะว่ามัน3 รอบแล้วพี่แอนที่แบบผมโทษตัวเองตลอดว่าแบบมันเพราะเราที่เราแบบไม่แบบไม่รอบคอบในการบริหารงานอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันคงไม่ใช่แนวทางเราจริงๆอะไรเงี้ย คือการที่ล้มของคุณแล้วคุณก็อยู่ๆคุณก็ลุกขึ้นมาแบบ อยากจะทำอีกมัน ครับ ต้องมี mindset ยังไงในการทำให้โอกาสตัวเอง แม่เป็นส่วนสำคัญมากคือ แม่พูดอะไรเหรอคะ แม่บอกว่าถ้าเราอยากจะลุกขึ้นมาทำอะไรใช้ชีวิตในอนาคตอ่ะคนแรกที่เราควรจะนึกถึงอ่ะคือตัวเองนะเราต้องให้อภัยตัวเองก่อน หยุดโทษตัวเอง คุณแม่น่ารักจัง ใช่ครับ อื ผมก็ คำนี้มันโดนเลยเอะ โดนเลย อืม ผมร้องไห้หนักมากตอนนั้นผมรู้สึกว่าจริงเนาะเรามัวแต่โทษตัวเองไปมาเนี่ยเราเมื่อไหร่เราจะลุกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งดูมันดีเกือบจะถูกปิดแล้ว ใช่ ตรงนั้น ผม นิด ทย เดี อย ยว บ เอ อก ง น้องทุกคนแล้วว่าถ้ามีทางไหนจะไปก็ไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ย การสร้างซีรีส์นิ่งเฮียก็ว่าซื่อเนี่ยนะ ครั คะ บ คือการเดิมพันเรียกว่าครั้งสุดท้ายของคุณ ใช่ เลยในตอนนั้น คือผมรู้สึกว่ามันยังมีความติดใจผมเยอะมากนะตอนนั้นที่พอผมมีสติผมก็มานั่งทบทวนดูว่าอะไรที่เราพลาดบ้าง อะไรที่เราแบบว่าคิดว่าเราควรจะทำอันนี้เราไม่ได้ทำอ่ะก็เลยคุยกับตัวเองว่าอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกัน ถ้าครั้งเนี้ยเราทำทุกอย่างแบบรอบคอบแหละ แล้วมันไม่ได้จริงๆอ่ะมันคงไม่ใช่ทางของเราแหละ ก็ให้โอกาสตัวเองครั้ง อันนี้เทหมดหน้าตัก ให้หมดหน้าตักก็คือที่บ้านน่ะโชคดีที่มีที่ก็คือขายที่อีก1 ที่เพื่อที่จะมาลง อีก ทุน หนึ่ง เรื่อง ที่ นี้ เหรอ ใช่ครับ เพื่อเรื่องนิ่งเฮียก็ ใช่ ว่า คือซึ่งเป็น ซื่อ ที่ ยะ แทบจะเป็นที่สุดท้ายแหละที่ครอบครัวเขาแบบว่าแบบพอมีให้เรา ค่ะ อะไรเงี้ยแล้วก็แบบจริงๆก่อนหน้านั้นก็จะมีการแบบฟื้นตัวเองในการไปขายของออนไลน์อะไรใดๆบ้างในการเก็บเงินขึ้นมา เพื่อที่จะอยากจะ
อยากจะลองอีกสักตั้งหนึ่งในการทำซีรีส์เรื่องนี้อะไรเงี้ย คิดไหมคะว่า worst case ถ้าไม่รอดเนี่ย คุณจะจัดการตัวเองยังไงต่อ คิดว่าณตอนนั้นถ้าเห็นแววว่าไม่รอดก็จะรีบหยุด เพราะว่าเราก็ไม่อยากเห็นตัวเองไปนอนแบบนั้น สมอย่างนั้นอีกครั้ง ใช่แค่รู้สึกว่าโอเค ถ้ามันไม่ไหวจริงๆเราจะไม่มุทะลุจนตัวเองเจ็บแหละเราก็จะถอนสมอแบบสวยๆ ค่ะ ไม่แต่ว่าพี่ว่าออฟอาจจะต้องเห็น value อะไรในนิ่งเฮียก็ว่าซื่อ ครับ พอสมควรนะถึง ครับ กล้าเล่นด้วยกับเขาอะ ครับ คุณอ่านเรื่องแล้วคุณรู้สึกอย่างอะไรล่ะคะว่ามันจะต้องพาทุกอย่าง ณตอน ไปได้ นั้นน่ะผมอาจจะเริ่มต้นมาจากการที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราลงสนามอีกสักรอบหนึ่งดีกว่า อืม ว่ามันจะเป็นยังไงถ้ารอบเนี้ยเราเห็นข้อเสียของตัวเองแล้ว เราเห็นแบบจุดที่เราบกพร่องแล้ว เรามีแผนสำรองแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงกับมัน แล้วก็พยายามค้นหาว่าสูตรในการทำซีรีส์ที่ดีอ่ะควรทำยังไง เราก็ไปเจอเรื่องนิ่งเฮียที่แบบตอนนั้นคนก็พูดถึงเยอะ เราก็อยากรู้ว่าทำไมคนพูดถึงเรื่ นิ อง ยาย เยอะ ก่อนใช่ไหม ใช่ครับ อ่า เป็นนิยายที่มีคนอ่านเยอะครับ ค่ะ ทีนี้ประจวบเหมาะกับการที่นักเขียนเนี่ยเขาโพสต์ว่าเขาว่าชอบซีพฤกษ์มาก อยากให้ซีพฤกษ์มาเล่นเป็นเฮเลียนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยจุด ป็น ประกายเราเหมือนกั ใช่ น ก็จุดประกายก็ไปคุยกับซีจริงๆซีเองก็ตอนนั้นเขาก็ถอดใจเหมือนกัน ที่เขาโดนเคสนั้นน่ะเหรอหรืออะไรคะ คือเขาก็ตอนนั้นเขาก็รู้สึกว่าเขาก็หมดแพชชั่น อ๋อตัวเขาด้วย งานในวงการเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอยากไปทำอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมก็เรียกซีกลับมาคุยว่าแบบเฮ้ยเรามาลองอีกสักตั้งไหมซีเองเขาก็แบบเขาก็กลับไปคิด ค่ะ ผมก็ไปคุยกับนักเขียน อ๋อเขาไม่ได้ตอบเลยทันทีใช่ไหม ไม่ อืม เขาก็กลับไปคิดนิดนึง ค่ะ อะไรเงี้ยแล้วก็ผมก็คุยกับนักเขียนว่าแบบถ้าผมจะซื้อลิขสิทธิ์เรื่องนี้มาทำแล้วอยากให้ซีเป็นพระเอกอ่ะแบบคุณโอเคไหมนักเขียนก็น่ารักเขาก็แบบ ซึ่งเขารออยู่แล้วเลย เขารออยู่แล้วเราก็แบบมันก็เลยลุยแต่ตอนนั้นก็พยายามหาว่าใครจะคู่กับซีเพราะว่าคู่พาร์ทเนอร์ก็สำคัญมากๆ แล้วก็โชคดีที่แบบได้เจนสองเข้ามาแล้วก็มีน้องนุ่นนิวอยู่ในนั้น คุณเห็นอะไรในนูนิว คือผมมองว่าน้องเป็นคนใครเห็นก็เอ็นดูอ่ะ เขามีเมตตามหานิยมของเขาอยู่ ครั เนาะ บเหมือนคุยแล้วเรารู้สึกถูกชะตา ซึ่งณตอนนั้นน้องเป็นคนที่แบบพูดกันแบบไม่มองหน้าผมเลย คือน้องก็จะ ก้มหน้าก้มตา ใช่ไม่แต่เรารู้สึกเอ็นดูไง คือเราเป็นคนชอบเด็กที่มีความธรรมชาติอะที่ไม่ได้ดูแบบเก่งมาแล้วว่าเราจะรู้สึกแบบกลัวนิดนึง แต่คนที่เราแบบคนที่เราสามารถเติมเขาได้อะอันนี้คือสิ่งคนที่เราแบบชอบอยู่แล้วอย่างเงี้ย แล้วพอเขามาเจอกัน คือ เขายังขัดเกลาเยอะไหมกว่าจะเข้ากันได้หรือว่า คือ ต้อง ไม่มากเท่าไหร่นะพี่แอนเพราะว่าความโชคดีคือซีอ่ะเห็นหนูนิวแบบแรก แล้วก็ลากผมมาคุยว่าแบบพี่น้องคนเนี้ยน่ารักเนาะอะไรเงี้ย แบบ เขาก็เห็นเค ใช่ มีอะไรอยู่ ผมอยากเล่นซีรีส์ผมอยากเล่นคู่กับน้องอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม ใช่ผมก็โทรคุยกับหนูนิวว่าแบบพี่ซีพูดแบบนี้สนใจไหมอะไรอย่างเงี้ยหนูนิวบอกว่าสนใจครับอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเกิดเรื่องนี้ ก็ ขึ้น เลย มา ก็เลยมาให้มาเจอกันมาลองใช้ชีวิตร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างของค่ายผมอะผมจะไม่ได้แบบเอาคนนี้คู่คนนี้นะ แล้วต้องเชื่อผมเท่านั้นอะไรเงี้ยคือส่วนใหญ่ผมจะให้น้องมาเจอกันก่อนมาทำความรู้จักกันก่อน ถ้าเขามีเคมีที่เขาแบบไปด้วยกันได้ ก็ค่อยสานต่อเล่นซีรีส์ด้วยกันเลยอืม เดี๋ยวก็เรียกเลยนะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำให้บริษัทของคุณนี่คือกลับมาแจ้งเกิดใหม่อย่างนั้นเลยไหม ครับใช่ใช่เลยพี่แอน แฮปปี้เนาะ แฮปปี้จริงๆตอนนั้นนะคาดหวังระดับหนึ่งว่า ขอแค่ว่าดีกว่าเรื่องเดิมนิดนึงแล้วกันจริงๆเรื่องก่อนหน้าเนี้ครับ ก็ไม่ได้แย่นะพี่แอน ค่ะอ๋อ มันแค่เจอเรื่องโควิด ค่ะ กับเรื่องภายในนิดหน่อย ค่ะ แต่ว่ากระแสไม่ได้แย่ แต่เรื่องเนี้ยเราคาดหวังว่าขอแค่กระแสดีกว่าเรื่องก่อนสักนิดนึงละกันแต่กลารว่ามันดีเป็น เกิน เท่าตัว คาด ใช่ครับ มันให้พลังอะไรกับคุณบ้างไหมคะ คืออย่างแรกเลยก็รู้สึกว่าดีใจกับตัวเองที่วันนั้นเราไม่ยอ เรา ม ไม่ถอย แพ้ ซะก่อน ใช่ครับ อืม มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วเนี่ย การที่เรากลับมาตั้งหลักอ่ะ เราสู้ใหม่อีกครั้งหนึ่งอ่ะ มันทำให้เราเขาเรียกว่าไงอ่ะมีพลังขึ้นมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นบทเรียนของเราเหมือนกันว่า การที่เราแบบว่าล้มอ่ะมันไม่ใช่แปลว่าเราจะแพ้ตลอดไป อืมอันนี้เราก็ต้องเชื่อตัวเองแล้วนะ ใช่ จ ค ริ รั ง บ ๆ3 ครั้งนี่ก็เป็นตัวพิสูจน์ได้แล้วว่าแบบว่าคุณทัฟมากเลยอะ ครับ บางคนคือแค่ครั้ง 3 คือเขาไม่เอาแล้วนะ ใช่ ที่คุณโชคดีมาก ๆ เลย ครับ พี่อยากรู้ว่าเรามีเขาเรียกอะไร key success อะไรในการทำซีรีส์ Boy Love บ้างอะ มัน จ มัน ริง คือ ๆ ยั อ่ะ งไงเหรอคะ ส่วนตัวผมอ่ะก่อนหน้าที่ผมจะทำบอยเลิฟผมก็ไม่ได้ดูบอยเลิฟเยอะนะครับของพี่แอนผมก็ดูนะ อ่าฮะยุคพี่นี่คุณต้องได้เห็นบ้าง ผมดูสุดเสน่หาด้วยอะไรเงี้ย ค่ะ คือแต่ว่าผมอ่ะชอบเสพแบบซีรีส์ต่างประเทศ แล้วก็จะมีคำถามในใจตลอดเวลาว่าทำไมซีรีส์บ้านเราอ่ะถ่ายไม่สวยแบบเขาทำไม งานไม่งด โปรดัก งา ชั่ ม นอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยเป็นอีกไฟหนึ่งที่คิดมาเสมอว่าถ้าเราทำซีรีส์อ่ะเราอยากจะยกระดับ
ให้มันแบบ Production นั้นให้ได้ อืม เราก็เลยรู้สึกว่าคีย์ของผมผมก็เลยมองว่าสิ่งที่สำคัญสำหรับผมนอกจากเคมีนักแสดงแล้วมันคือโปรดักชัน ค่ะ ที่เราจะต้องให้คนดูแล้วเขารู้สึกแบบอิ ซึ่ง น มันใช้เงินมากนะ มาก แล้วพี่ก็เชื่อว่านายทุนหลายเจ้าก็ไม่ค่อยจะมองเห็นสิ่งนี้ เพราะก็มองว่า ใช่ เล่าแค่เส้นเรื่องก็พอแล้ว ใช่ค แต่ รับ ทำไมคุณถึงคิดว่าโปรดักชันจะยกระดับให้คุณได้อะ คือผมมองว่ามันเป็น มันจะทำให้ความสนุกมันเกิดขึ้นเหรอห ผ รื ม อ ว่า อะไร น่าจะเป็นความแตกต่าง คือเวลาเราทำอะไรผมก็อยากจะเป็นความแตกต่างจากทุกคนให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าณตอนนั้น BL หลาย ๆ เรื่องยังไม่ค่อยมีใครกล้าลงทุนเรื่องโปรดักชันเท่าไหร่ ถือว่างบน้อยนะ BL ในช่วงแรก ใช่ค ๆ รับ แล้วก็เส้นเลือดก็จะเล่นกันอยู่2 คน ใช่ ลากกันไปแบบเนี้ย ครับ เราก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่เราจะต้องแตกต่างจากคนอื่นคือโปรดักชันเนี่ยแหละความโอเคเคมีนักแสดงเรามั่นใจแล้วว่าน้องเราสนิทกัน แล้วก็ ค่ะ มีเคมีที่ดี แต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องช่วยเราส่งเสริมเขาก็น่าจะเป็นเรื่องของโปรดักชันแล้วก็บทที่อาจจะต้องตอบโจทย์สังคมปัจจุบันด้วยอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีคีย์สักเซสอันอื่นใช่ไหมนอกเหนือจากโปรดักชันพี่อยากรู้มันมีเส้นพิเศษของมันไหมอะบอยเลิฟเนี่ยค่ะ คือสำหรับผมนะมันคือความจริ น ง อก ใจ จากเคมี ในการเล่าและความกล้าที่จะเล่าออกมา ค่ะ ครับคืออย่างของผมอย่างตอนนิ่งเฮียตอนนั้นมันเป็นเรื่องสมรสเท่าเทียมอะครับ ค่ะ ก็ยังไม่มีใครเคยกล้าแตะเรื่องนี้ มันใหม่มาก ใช่แต่เรากล้าที่จะแตะเราเล่ามันออกมาอย่างเปิดเผยเลยว่าเฮ้ยมันถ้าเป็นสมรสเท่าเทียมมันดียังไงแล้วซึ่งมันเป็นกระแสไวรัลมากๆนะตอนนั้น คือผมมองว่าการที่เราแบบอัปเดตสังคมมันเป็นเรื่องที่แบบอาจจะทำให้คนดูแบบรีเลทมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย คุณเร็วมากเลยนะ แล้วตรงนั้นคนก็ยังงงๆอยู่ว่ามันได้แค่ไหน ใช่ครับ สิทธิ์ของตัวเองคือจะต้องยังไง แล้วคุณ ครับ แบบทำเลยทันที ใช่ ก็ถือว่า ครับ คุณเป็นคนที่แบบออนไทม์มากๆเลย ครั นะ บ มีบางคำสบประมาทที่พี่เห็นนะคะเขาก็จะพูดกันว่าแบบดูมันดีนี่ก็คือจะเสิร์ฟแต่จิ้น ใช่ คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้คะ คือผมมองว่ามันเป็นกรอบที่แบบ ผมว่าใครที่ทำซีรีส์ BL มักจะโดนคำว่าขายจิ้นเป็นกรอบ มา อ เส ยู่ มอ แล้ว อืม ใช่ครับ ซึ่งจริง ๆ มันเป็นเรื่องที่สำหรับผมมันนานาจิตตัง ค่ะ คือแล้วแต่มุมมองคนเลย แต่ผมมั่นใจมากว่าใครที่มาติดตามดูมันดีจริง ๆ แล้วจะไม่ได้มองแค่เรื่องนั้น เขาจะเห็นมิตรภาพมากกว่าสิ่งนั้น แล้วก็น่าจะเห็นถึงความตั้งใจในการทุ่มเทในการจะทำโปรดักชันด้วยที่ไม่ได้มาแค่แบบ มีแค่เคมีนักแสดงแล้วมา แล้วจบ ถ่ายไปแล้วจบใช่ครับ แต่คุณสร้างเคมีความสัมพันธ์ของนักแสดงคู่หลักของคุณเนี่ย ครับ ลากยาวมาจนละครจบจนชีวิตจริง จนแบบ ครับ ไปทำงานอะไรกันอย่างอื่น ก็ยังความรู้สึกตรงเนี้ยมันรักษาระดับความรู้สึกไว้ได้ตลอดเวลา อันนี้มันทำได้ยังไงอะคะ คือผมมองว่าก่อนที่จะมาร่วมงานกันกับน้องๆอะครับหรือน้องๆจะมาคู่กันมันมีการคุยและเคลียร์กันแบบหลายเรื่องมากว่า ผมจะบอกเสมอว่าแบบการที่คุณมารู้จักกันคุณมาเล่นซีรีส์ร่วมกันอย่างแรกเลยที่ต้องทำคือคุณต้องเปิดใจและสนิทกันจริง ๆ ไม่งั้นทุกการกระทำของคุณมันจะคนดูอ มั อก นจะ แน่ ปล นอ อน ม ไม่ มาก จริงใช่ครับ เท่ากับว่าแต่ละคนเขาจะมีวิธีละลายพฤติกรรมของตัวเองเยอะ ค่ะ มาก เขาก็อาจจะไปเที่ยวด้วยกัน2 คน ไปกินข้าวร่วมกันไปสนิทกันเปิดใจกันในหลากหลายรูปแบบในแต่ละคู่ที่เขาจะแบบไปเรียนรู้กันอย่างเงี้ยมันเลยทำให้ความสัมพันธ์มันก็เลยคอนติเนียไปเรื่อยๆไม่ได้แค่ซีรีส์จบปุ๊บจบเลยอะไรอย่างเงี้ย คืออันนี้คือ key success แหละที่บอก ครับ ว่ามันต้องเรียว พี่ได้ยินข่าวว่าค่ายเนี้ยเหมือนบริษัทจัดหาคู่ก็คือทำคู่จิ้นให้กลายเป็นคู่จริง เรื่องนี้มันจริงใช่ไหมคะ คือเอาจริงๆถ้าส่วนตัวไม่เคยไปถามน้องๆเลยว่าเฮ้ยแกคบกันจริงปะวะอะไรเงี้ยเพราะรู้สึกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวน้อง ของเขา ไม่ค่อยกล้า แต่ว่า คืออย่างที่ผมบอกว่าเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าให้น้องไปสนิทกันจริง ๆ ก่อนที่คุณจะมาทำงานด้วยกันคือบางคู่ก็สนิทกันมากๆแบบมาปรึกษาเราว่าความรู้สึกแบบนี้คือยังไงนะพี่อะไร เหมือน เงี้ย ทำไมเกิดความรู้สึก อะไร อย่า แบ ง บ นี้ขึ้ นั้น น มา ก็มีครับ แต่ว่าเราก็ไม่เคยไปฟอร์สน้องว่าคุณ ค่ะ ต้องแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสำหรับผมนะ คือจัดหาคู่ในแบบฉบับแฟนไหมผมไม่รู้ แต่ว่าจัดหาพาร์ทเนอร์ที่เขาจะใช้ชีวิตร่วมกันแล้วมีความสุขอันนั้นน่ะจริง เพราะว่าโอเคมันมีแหละบางคู่ที่พอทำงานร่วมกันไปแล้วแป๊บหนึงก็อาจจะรู้สึกว่าไม่สปาร์กกัน ก็ต้องมีการสลับอะไรเงี้ยแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ มี ก็ สลับ คือ บ้าง มีสลับบ้าง อืม แต่ว่าน้อยมากในค่ายผม แต่ว่าโดยส่วนมากก็จะมีปัญหาอะไรเขาก็จะพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา แล้วก็ปรับตัวกันอะไรอย่างเงี้ย พี่ว่าคุณก็มีสายตาที่แหลมคมพอที่จะรู้ว่าใครควรจะแมทช์กับใครมาตั้งแต่แรกแล้วล่ะ ก็มีบ้างครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วผมก็จะแล้วแต่น้อง แอนรู้มาว่าซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอค่ะ แล้วก็เข็มจีราต้องรอดนี่ลงทุนเป็น100 ใช่พี่แอน โอ้โหทั้งเงินจากสปอนเซอร์ก็ไม่ได้ cover ด้วย ไม่ ได้ค่ะ cover เลยครับ ทำไมคุณถึงกล้าเล่นใหญ่ ผม
ตั้งใจมากเลยว่าปีเนี้ยผมอยากจะทำให้บริษัทผมมาเติบโตขึ้น แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมอาจจะเป็นคนบ้าโปรดักชันพี่แอนผมก็รู้สึกว่าการที่จะทำให้ทุกอย่างมันดูโตขึ้นน่ะส่วนหนึ่งก็ต้องมาจากความน่าเชื่อถือของซีรีส์ที่เราผลิตออกไปนะคือการลงทุนที่แบบมหาศาลอืม จริง ๆ แล้วอย่างที่บอกว่าในยุคนี้มันคุณเดินย้อนสอนคนอื่นหมดเลยนะ ทุกคนก็บอกแบบนั้นเนี่ย ใช่ เพราะซีรีส์ส่วนใหญ่แบบนี้เขาจะลดโปรดักชันลดคอสกันอย่างรุนแรงมาก ใช่ ยิ่ง ค โด รับ ยเฉพาะช่วงนี้แต่คุณแบบสวนทางไปเลย แสดงว่าคุณอาจจะต้องเห็นว่ามัน cover ได้ด้วยระยะทางที่มันยาวกว่านี้หรือยังไง ผม ไหม มอง คะ ผมมองในระยะยาวถ้าจริงๆในระยะสั้นนะถ้าพูดตรงๆมันไม่สามารถ cover ได้เลยครับ ไม่ว่าเราจะจัดแฟนมีตดูหนังจะจัดขายก็แล้วแต่มันไม่สามารถจะได้เงินมาเป็นหลักแบบหลาย10 ล้านในเวลาแบบแค่2-3 ปีแน่นอน แต่ว่าผมมองว่ามันได้ value ในส่วนของการผลิตซีรีส์ของเรา ค่ะ ครับผมแล้วก็ในระยะยาวที่มันจะเกิดขึ้นมากกว่า แล้วคือความฟินจากคนดูกับโปรดักชันของคุณเนี่ย ใช่ มัน ครั ก็ บ เป็นกำไรแล้วเนาะ ใช่ครับ เราก็รู้สึกว่าแบบคือค่ายผมก็โอเคอาจจะแต่ก่อนผมจะชอบมักจะบอกเลยว่าค่ายผมค่ายเล็กอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ ค่ะ ผมรู้สึกว่าโอเค เราอาจจะต้องขยับขึ้นมาเป็นไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมา แต่อาจจะยังไม่ได้ใหญ่โตมาก แต่ว่าการที่ค่ายเราจะสู้ในตลาดตอนเนี้ยผมว่ามันต้องทำทุกมันต้องงัดทุกกลยุทธ์จริงๆอะครับ ค่ะ ที่จะขึ้นมา แล้วอย่างซีรีส์บอยเลิฟเนี่ยค่ะเป็นตลาดที่ตอนนี้มันแข่งขันกันสูงมาก ครับ คุณเดินเกมยังไงที่จะรักษาความขลังของบริษัทคุณไว้ แล้วก็ ครับ ความนิยมของนักแสดงของคุณ ครับ นะคะ ผมมองว่าความจริงใจแหละพี่แอนในการที่จะสื่อสารให้คนดู ไม่ว่าจะเป็นการผลิตซีรีส์หรือหลังกล้องต่างๆ ที่เกิดขึ้นอย่างนี้ยครับผมก็พยายามจะบอกตัวเองว่าเราต้องเป็นเวอร์ชั่นตัวเองที่ดีขึ้นทุกวัน คือเคยมีช่วงหนึ่งเหมือนกันที่ไปหลงแบบเปรียบเทียบกับชาวบ้าน อืม แล้วก็เขว ค่ะ ว่าแบบทำไมเราทำแบบนี้ไม่ได้อะไรแบบนั้นเนี่ยฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วว่าผมมองว่าการสู้กับตัวเองอ่ะมันคือการที่ทำให้เราเห็นข้อดีข้อเสียของตัวเองมากที่สุดแล้วแหละ ค่ะ เราดูชาวบ้านบ้างซ้ายขวาว่าเขาไปยังไง แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะถ้าเราไปดูแต่เราไม่พัฒนาตัวเองอะมันก็เท่านั้น ตอนนี้ก็เลยพยายามที่จะแบบโฟกัสเรื่องของผลงานของเราให้มันดีมากยิ่งขึ้น ค่ะ แล้วก็จริงใจกับการที่เราจะทำงานออกมา ให้คนดูเหมือนเราพยายามทำตัวเองเป็นคนดูตลอดว่าแบบถ้าเราดูซีรีส์เรื่องนี้เราคาดหวังอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ดูมันดิถือว่ามาไกลเกินฝันไปแล้วหรือยัง จริงๆผมอะฝันไกลกว่านี้ จริงดิ จริง แต่ว่าถามว่ามาไกลเกินในสิ่งที่ตัวเองแบบเดินมาไหมคือค่อนข้างจะไกลมากครับ ค่ะ คือผมมองว่าผมมีเป้าหมายแหละว่าผมอยากจะเติบโตประมาณไหน แต่ถาม อยาก ว่า ไปไหนเหรอ ผมไม่ สิ้น ได้ สุดทางเรื่องที่ตรงไหน อยากไปอยู่ตรงไหน คือผม ของ ก็อยาก จักรวาล เป็น นั้น บริษัทที่ผลิตอะไรมาแล้ว หรือมีนักแสดงคนไหนเข้ามาแล้วเขาประสบความสำเร็จแหละ เหมือนมีคนเชื่อใจที่จะแบบดูซีรีส์เราไม่ว่าเราจะผลิตอะไรออกมา โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงนิยายเรื่องนี้นักแสดงใครเล่น แต่บริษัทนี้สร้างอะไรมาเขาอยากดู ผมอยากถึงจุดนั้น ซึ่งณตอนนี้ผมยอมรับตรงๆว่ามันก็อาจจะยังไม่ถึงจุดนั้นขนาดนั้น แต่ว่าดีขึ้นเรื่อยๆก็จะคอนติเนียความเชื่อใจนี้ให้คนดูแบบเชื่อใจบริษัทเรามากที่สุดเนี่ยครับ แต่ในด้านvalue ทาง production คุณไม่ห่วงแล้วนะ คุณทำได้ดีมากจริง ขอบคุณครับ ๆ ตรงนั้นก็ถือเพราะด้วยความที่คุณเป็นคนเบื้องหลังด้วยนะ ใช่ คุณจะเห็นคุณค่าของงานศิลป์ของแผนกอื่นน่ะ ครับ ที่จริง ๆ แล้วมันยากมากที่คนทำโปรดักชันจะให้ทุ่มเงินกับการเกลี่ยสีการนึกออกว่า ใช่ การตัดต่อหรือการทำ CG หรืออะไรก็แล้วแต่อะไรก็คุณทำเต็มที่มากก็ ครับ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะ ผม คะ ก็รู้สึกว่าความเต็มที่อ่ะค่ะ คนดูสมัยเนี้ยเขารับรู้ได้แหละค่ะ แต่ก่อนผมก็กังวลนะครับว่าการที่ลงทุนกับซีรีส์วายเยอะแยะขนาดเนี้ยคนมันจะโฟกัสแค่แบบ อืม นักแสดงไหมนะ ค่ะ โฟกัสแค่บทหลักๆไหมนะอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะตั้งแต่นิ่งเฮียมาจนถึงปัจจุบันอะจริง ๆ คนดูเขาหลากหลายแล้วอะเขาไม่ได้มานั่งคำนึงถึงแค่สิ่งที่เขาอยากจะดูเท่านั้นอะเขาสามารถอินได้กับทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นโปรดักชันเพลง ความสวยงามของฉาก ค่ะ บทต่างๆ ที่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นลายลักษณ์เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราจะมีโอกาสเห็นดูมันดิทำละครชายหญิงทำซีรีส์ชายหญิงไหมคะ จริงๆก็อยากนะครับ จริงๆแล้วเดี๋ยวผมจะมีซีรีส์ Survivor เป็นซีรีส์ซอมบี้ ค่ะ ที่ออนทาง Netflix ค่ะ ครับก็ได้พี่เวฟพี่ป๊อกมาร่วมเล่นด้วย อ่า ครับก็จะออน31 ตุลาคมนี้ที่ Netflix ครับผม ค่ะ ก็เป็นไม่ใช่ซีรีส์ BL ค่ะ เป็นซีรีส์แห่งการต่อสู้กันเอาชีวิตอยู่ อ๋อโอเค คุณก็ทำอย่างอื่นด้วย ใช่ครับก็เป็น โอ้ อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่อยากจะออกจากกรอบตัวเองว่าแบบเราก็อยากให้คนเห็นกันว่า เราไม่ได้ผลิตแต่ BL นะ เราสามารถผลิต
แบบในหลากหลายรูปแบบได้ แต่แน่นอนว่าช่องที่เป็นเมนหลักของดูมันดีก็ยังเป็น BL อยู่ครับ อ๋อมีกี่ตอนคะ 7 ตอนครับ เดี๋ยวพี่จะรอดู ดู 7 ตอนรวดเลย แต่ว่า ค่ะ ผมก็ลุ้นเพราะว่าจริงๆ มันเล่าเรื่องแบบสำหรับผมมาดูอาจจะไม่ได้ย่อยง่ายมาก ค่ะ อืม เดี๋ยว แต่ก็ รอดู ถือว่าเป็นอะไรใหม่ๆ ที่แบบอยากจะให้แฟนคลับของทางค่ายหรือว่าคนดูที่แบบเขาอยากรู้ว่าซอมบี้ไทยจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยได้ลองเปิดใจดูกัน โอเคก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ได้ นะ ครั คะ บ แล้วถ้ามีโอกาสพี่ออฟก็เอาแอนไปเล่นซีรีส์ของออฟบ้างได้ พี่แอน นะคะ พูดแล้วนะครับทุกคน ถ้า ถ้าพี่พอจะเป็นประโยชน์อะไรได้นะคะ อยู่แล้วผม ก็ ติดตาม ยินดี ผมชอบการแสดงพี่แอนมาก ขอบคุณค่ะ ครับ เพราะพี่อย่างที่บอกอ่านประวัติจากที่ทีมงานส่งมาขยี้ในดีเทล นอกเหนือจากที่เรารู้กันอยู่แล้วเนี่ย ครับ พอเขาให้รายละเอียดมาแล้วพี่บอกเฮ้ยทำไมเป็นคนสู้ขนาดนี้ พี่ถามเรื่องสุขภาพนิดนึง ครับ งานตรงเนี้ยดูคุณทุ่มเทไปทุกโปรเซสเลยอ่ะ ครับ มันเอาชีวิตคุณไหมมันกลืนคุณไปบ้างหรือ ผ เป ม ล่า ว่าสุดๆ มันกลืน สุด ชีวิตคุณพอสมควร ๆเล ใช่ไหม ย เป็นยังไง ใช่ ไหนเล่าหน่อยได้ไหมคะ นอนไม่เป็นเวลา ตอน ผ กี่ ม โมง ว่าคนทำโปรดักชันจะเข้าใจพี่แอนน่าจะเข้าใจ ใช่ คือเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าวันเนี้ยเราจะสามารถนอนได้ตอนกี่โมงในทุกๆวัน คือ แต่เรามีเวลาเลิกกองชัดเจนนะ อาจจะมีชัดเจน แต่ว่าหลังจากนั้นมันก็ยังมีอีกอะไรหลายอย่าง ที่เราต้องตามเรื่องต่อ เป็นคนเจ้าของค่ายด้วยครับแบบจบดูวันนี้เสร็จเราก็ต้องไปตามเรื่องนั้นตามเรื่องนี้คิดอันนั้นคิดอันนี้อย่างเงี้ยครับ ค่ะ จริงๆแบบเฉลี่ยแล้วแบบเวลาผมได้นอน 4-5 ชั่วโมงอ่ะผมจะบอกคนอื่นว่า ได้นอนเยอะมากเลยวันนี้แล้วคนจะบอกว่าบ้าเหรอ 4-5 ชั่วโมงนี่มันไม่ได้มาตรฐานของการนอนคนนะสำหรับผมมันเยอะมากเลย เป็นอย่างนี้มากี่ปีคะ4-5 ชั่วโมงเนี่ย โอ้โหน่าจะเกิน 3-4 ปีห้า โอ้ ไม่รู้ถึง 5 ปีหรือเปล่า แล้วตอนนี้ เยะมาก สุขภาพมันประท้วงเรายังคะ ก็ประท้วงจากน้ำหนักที่มันแบบเป็น มันก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ เพราะมันไม่มีเวลามานั่งแบบเมนเทนเล่นกีฬาแต่ก่อนผมเล่นกีฬาหนักมากก่อนที่จะทำดูมันดีครับผมตีเทนนิสผมแบบ ออกกำลังกายปกติ ใช่อันนี้ไม่ได้ทำเลยแบบปีหนึ่งตีเทนนิสจับไม้ได้แค่แบบไม่เกิน 5 ครั้งนะครับม แล้วตอนนี้พออะไรบริษัทก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างหรือเข้าที่ละมีจะเกลี่ยเวลาสำหรับที่จะให้ตัวเองตรง สำหบผมะมันยั นี้ ไม่เข้าที่พี่แอน จริงเหรอ ใช่ โถ ยิ่งตอนเนี้ยมันคือในมุมมองคนอื่นมันบริษัทโตขึ้นนะ ค่ะ แต่ว่าพอโตขึ้นปัญหาก็มากขึ้น แล้วผมเองอ่ะอย่างที่พี่แอนบอกอะผมเป็นคนแบบให้ใจคนน่ะจะเป็นคนไม่เด็ดขาดในชีวิตเลย ค่ะ จนตอนเนี้ยผมอะเคยฟังพี่แอนสัมภาษณ์ ค่ะ เรื่องหนึ่งว่าพี่แอนบอกว่าพี่แอนก็มีข้อเสียที่เหมือนเคยไม่เด็ดขาดกับคนเหมือนกัน ใช่ค่ะ ตั้งแต่วันนั้นน่ะผมมานั่งคุยกับตัวเองเลยนะว่าคือระดับพี่แอนน่ะเขาก็คิดแบบนี้แล้ว ค่ะ เราควรจะปรับตัวเองเรื่องนี้ไหมนะตอนเนี้ยผมก็มานั่งทบทวนการบริหารงานใหม่ ผมเป็นคนใจดีกับทุกคนเกินไปแล้วมันทำให้หลายๆอย่างมันแบบสลวน มันสรวนเหมือนกัน ใช่ แต่จริงๆแล้วคนที่มีความอิโมชันจัดๆอย่างคุณนะคะ ครับ มันไม่แปลกอยู่แล้วถ้าเรื่องความเด็ดขาดตรงนั้นมันจะ บอบบางกว่า เพราะเราเป็นพวกใช้เซนส์ใช้อารมณ์เยอะมาก ใช่ อะไรเงี้ย ครับ มันไม่แปลกเราไม่สามารถเป็นไปได้ทุกโปรแกรมของชีวิต ครับ นึกออกไหมคะโปรแกรมนี้เราอาจจะไม่ได้แข็งแรงมาก ซึ่งไม่ ครับ เป็นไรพี่ว่าเดี๋ยว พอเราแข็งแรงขึ้นเรื่อย อืม ๆ เราแบบเจอเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างสะสมไปเรื่อยๆอ่ะออฟอาจจะมีจังหวะเด็ดขาดได้เองที่เหมือนฉันไม่สนใจอะไร ผม แล้ว ก็หวังว่าวันหนึ่งวันนี้มันก็ดีขึ้นนะพี่แอนผมกล้าที่จะแบบโอเค ปรับเปลี่ยนนะแบบตรงนี้ไม่เหมาะขอแบบอนุญาตแบบโยกหรือว่า ค่ะ เชิญออกอะไรเงี้ย ต่อให้จะ มี เฮิร์ต บ้าง ใครคุณก็ต้องทำอะไรเงี้ย ใช่ ใช่ไหม แต่ก่อนคือไม่ได้เลยเมื่อก่อนคือว่าใครปุ๊บเนี่ยมาเสียใจเอ เสียใจ ง เอง รู้สึกแย่เองว่าเราพูดแรงไปไหมนะ เรายังไงนะ ถ้าเราเจอแบบนี้เราจะรู้สึกแย่ไหมก็ไปขอโทษอะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าวาจาเราไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้วพอเราแบบคนเขาจะรู้แก้วแล้วว่าเราแบบไม่เด็ดขาดนี้อะไรเงี้ยแต่หลังๆก็เริ่มแบบ ปรับได้ ต้อง นะ ปรับ เพราะว่าเริ่มรู้สึกว่าพอบริษัทเริ่มโตขึ้นน่ะมัน ค่ะ เราก็ต้องเหมือนกันน่ะโตขึ้นเหมือนกันอะไรเงี้ย ค่ะ ก็พี่อยากให้ออฟแข็งแรง ครับ นะคะ เพราะว่าออฟเป็นคนเก่งแล้วเป็นคนตั้งใจที่จะแบบผลิตซีรีส์ดีๆ ให้วงการบ้านเรา ครับ ก็คือแบ่งเวลามาดูแลตัวเองด้วยเนอะแล้ว ได้ เรื่องความสำเร็จ ครับ พี่ก็ขอบคุณมากที่ออฟแบบนำสิ่งดีๆ มาให้คนดูบ้านเราเนาะ ครับ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะทำอะไรได้ดั่งใจทุกอย่างเลย ได้ขอบคุณนะครับ นะ พี่แอ คะ น มี ค โอ รับ กาสก็มารายการพี่อีก ได้ครับ ยินดีเดี๋ยวเชิญน้อง มาพูด แต่ละ คุย คน กัน มาเจอพี่แอนหน่อย ได้ค่ะ ครับ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณครับ กลับมาพบกับแอนและแพรวทอล์กทีวีได้ใหม่นะคะ ทุกวันศุกร์เวลา 4 ทุ่มครึ่งทางอมรินทีวี HD ช่อง 34 ค่ะ และสามารถรับชมรายการย้อนหลังนะคะ ได้ที่ YouTube Podcast และช่องทางออนไลน์ของแพรวแมกกาซีนค่ะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพราะว่าเรายังมีคอนเทนต์ดี ๆ ให้คุณผู้ชมติดตามอีกเยอะเลยค่ะ ส
สัปดาห์หน้านะคะแอนและแพลวทอล์กทีวีจะพาคุณผู้ชมไปพบกับแขกรับเชิญท่านไหนรอติดตามนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ